สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่อู่โรนัลโซนะครับหรือ Lamborghini Bangkok ที่เป็นอู่ทำบอดี้ของ Lamborghini นะครับตอนนี้เราจะมาอัปเดต996 C4S กันนะครับโปรเจกต์ของเราซึ่งตอนนี้ก็ทำสีน่าจะเกือบจะเสร็จแล้วครับไปเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuerเนี่ยเสร็จแล้วพี่ตียอดฮะไม่น่ามาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูตายแล้ว ว้าย ตายแล้ว สวยมากแต่ว่าตอนนี้ประเด็นคืออะไรที่เหลือของเรามายังอันนี้เหรออะไรเรามายังไม่รู้สิครับโหนี่คนละเรื่องเลยนะเนี่ยโหนี่ถ้าใส่ล้อเดิมเข้าไปนี่คืออุ้ยสีเงามากนี่เขาขัดหมดแล้วด้วยนะเนี่ยนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมก็เขาบอกว่าเสร็จแล้วอ่ะโอ้ยนี่มาแล้วนะเป็นไงฮะยอดไหมฮะหิวเลยหิวโอ้สวยมากว่ะยิบเลยกริปกูเฉยไม่ต้องใช่เพราะว่ามันก็โอเคอยู่สวยสีเนียนมากเลยดูใกล้ๆงานจริงก็ต้องขอบคุณทางโรนัลโซด้วยนะครับที่ช่วยปั้นเพราะว่าทำเยอะเหมือนกันนะเขาขึ้นมานี่แม่งแบบว่าจริงๆทำเยอะนะไม่ได้น้อยนะพอมาถึงแล้วว่าเรานึกว่าแค่ทำสีอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วโอ้โหทำเยอะเหมือนกันนะเสร็จแล้วดีใจชื่นใจเลยนะชื่นใจดิมันดูคลีนเลยอ่ะเสร็จแล้วต้องไปอยู่บ้านกูก่อนเอาให้แม่งขับเดี๋ยวเริ่มทะเลาะก่อนเลยดีกว่าก่อนที่ทะเลาะกันน่ะเอาให้แม่งขับได้ก่อนเถอะไอ้เหี้ยน้อยแล้วคิดจะขับไปเยอะมากนี่ไม่แน่นะคันนี้อาจจะได้กลับบ้านเกิดนะเรื่องไหมเนี่ยยังไม่รู้ว่ายังไงเลยเครื่องยังสตาร์ทปุกปักอยู่เลยเบรกก็ยังไม่มีแต่เบรกเราเสร็จแล้วเบรกเสร็จแล้วหล่อแล้วล้อเราก็หล่อแล้วคอสเมติกข้างนอกนี่เรามันยังขาดเป็นบางชิ้นมันยังมีชิ้นเนี้ยที่เราขาดอันนี้อะไรไม่รู้แต่ว่าอันนี้มันเหมือนจะเป็นแค่ที่ยางนะชิ้นไหนวะชิ้นนี้แหละเนี่ยภายในเหรอชิ้นภายในเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยชิ้นภายในชิ้นนี้ยังขาดอยู่เนี่ยเห็นไหมตรงกลางอันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แก๊กอยู่แต่ว่าโดยทั่วไปมันก็โอเคหมดแล้วน่าจะสั่งใหม่มามั้งแต่ชิ้นนี้ถ้าเกิดมันไม่เป็นไรจริงๆทำความสะอาดก็โอเคแล้วแต่ว่าเราจะมีชิ้นไอ้ตรงนี้ชิ้นข้างในนี่ก็มีแล้วนี่มาแล้วสั่งมาหมดแล้วไงแต่ว่ายังไม่มาจริงๆทางชินเขาบอกว่าเขาอยากให้ทางนี้ช่วยใส่กาบข้างให้เพราะว่านี้ก็สั่งมาใหม่เหมือนกันมันจะได้ฟิตติ้งให้ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอต้องโทรถามชินว่าของมันจะมาเมื่อไหร่แต่นี่คือเขาก็แบบเสร็จแล้วอ่ะบอกเสร็จแล้วพี่โอ้สวยมากโคตรเท่เดี๋ยวดูช็อตกว้างๆหน่อยไฟเราสภาพดีมากไฟสภาพใหม่กิ๊บจริงสีเงินมันก็คลีนดีเนาะตอนนี้มันล้อดำไงแต่ว่าถ้าเราใส่ล้อเดิมเข้าไปมันจะแบบสะอาดสะอ้านมากนี่ข้างหลังนี่ก็สวยเผลอๆนี่เขาสั่งมาใหม่หรือเปล่าเพราะสภาพมันดีเกินเดี๋ยวก่อนนะนี่ไม่ได้ใช่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรก็คือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเขาไม่ได้บังคับให้เปลี่ยนนะเราถ้าเกิดเราสภาพดีอยู่เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะประตูอะไรมันก็ปิดสนิทดีอ่ะเขาบอกมีข้างนี้มันไม่ค่อยดีแล้วก็ดีอยู่นี่ตรงไหนไม่ดีเฮียก็ดีอยู่ไม่ดีกว่า993ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนดิเพราะว่าไปแคนเซิลมันก่อนได้ไม่เพราะกูจะบอกให้เลยว่าเดี๋ยวพอตอนประกอบจริงๆอ่ะมันยังขาดอะไรเยอะเชื่อดิขาดทุกกิฟต์อ่ะกูเชื่อว่าไอ้พวกนี้กิฟต์เกิร์ฟก็ขาดแล้วก็ตอนนี้ก็ยังจะต้องมีเรื่องของเครื่องอีกเพราะว่าเครื่องเราก็ยังไม่ได้ดูไงว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างมันอาจต้องเปลี่ยนพวกคอยพวกฟิวปั๊มออยล์ปั๊มอะไรพวกนี้
ไม่ใช่ออยล์ปั๊มดิฟิวปั๊มน้ำพวกนี้จะต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็กระจกข้างในก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยนึกออกไหมมันยังมีคือมันยังเดี๋ยวพอเราประกอบมันยังมีอะไรอีกเยอะอะแต่ว่าก็อย่างน้อยมันมาถึงจุดนี้ได้ขนาดนี้ก็ดีใจมากแล้วอันนี้คิดว่ายังขาดอะไรสักชิ้นหนึ่งอยู่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมึงมองลงข้างล่างตรงนี้มันมีไอ้ตัวมึงตีมึงลองมันจะเห็นไหมไอ้ตัวกันชนอ่ะอันนี้คือเป็นตัวกันชนกาดอ่ะมันเหมือนต้องมียางมันต้องมียางอะไรหรือเปล่าถ้ารุ่น 993 มันจะมียางรองอยู่มันอาจจะต้องมีเนี่ยมันก็ยังเพราะจริงแล้วมันไม่ควรจะเห็นเป็นสีขาวๆแบบนี้ใช่ป่ะหนูว่ามันน่าจะขาดอะไรไปชิ้นหนึ่งเดี๋ยวต้องไปค่อยๆไล่ดูต้องกลับไปดูกับชินว่ามันจะยังมีอยู่แหละแล้วนี่กันชนข้างล่างที่เขาซ่อมมาแบบโคตรเนี๊ยบเลยเดี๋ยวนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นสีเงินว่าเห็นแต่ดำกับขาว QC กันมาหลายรอบมันมีอะไรแปลกๆอยู่นิดนึงตรงนี้ตัวก็เดี๋ยวให้เขาดูอีกทีก็ไม่มาอาจจะขัดออกนี่คือเป็นรถเลนส์ไดรฟ์จริงๆเลยนะนี่มีสติกเกอร์ดาร์เซฟเฟนติดมาแล้วอันนี้ไอ้แมกเนสมันเอารอนี่มีออกทริปด้วย2018เคยออกทริปกันมาแล้ว2018 2019นะครับรถคันนี้เคยออกทริปกับเลนส์ไดรฟ์มาแล้วพวกสติกเกอร์พวกนี้เราก็ไม่ต้องเอาออกเลยเพราะเราอยู่เลนส์ไดรฟ์อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้ไอ้ไฟเลี้ยวข้างมันเหลืองอันนี้ไม่แพงสั่งเป็น LED ยังได้เนี่ยดู C4S มันสวยมันมีดีเทลมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันก็มีแบบเป็นขีดผมว่าโอเคแล้วล่ะพี่ตีนี่ก็แค่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำเร็จไป1 ก้าวโอ้อันนี้คือเอาก้าวใหญ่ความเอาลุกก่อนนะตรงนี้นี่อันนี้คือข้างที่ทะเลาะกับฟุตบาทดูตรงนี้ตอนนี้คือแบบว่าทุกอย่างแม่งแบบเป๊ะมากเส้นตรงหมดแก๊ปเกิร์ฟอะไรนี้เขาตั้งมาแบบสุดยอดดูเนี่ยเห็นชัดเลยฮะว่ามันสวยงามมากใช่เราโดนแค่10,000 กว่าบาทเองชิลเลยถนนทั้งชิ้นนี่สาหัสตอนนี้ก็จริงๆก็แอบจะเกินบัดเจ็ตไปหน่อยนึงแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพอรถสมบูรณ์เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะบวกให้หมดเลยว่าเราทำรถคันนี้ไปเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ทำไปเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันขับจนจบจนสมบูรณ์เลย 100% ก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีวิวนะครับว่าทำโปรเจกต์นี้มันจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่เพราะผมว่ามันก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันแต่เรามีตั้งบัดเจ็ตไว้ก็เดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวก็รู้ว่าเกินหรือไม่เกินเบื้องต้นเกินแล้วเบื้องต้นเกินแล้วแต่ว่าโอเคเราตั้งว่าเราจะเอาเสร็จสักเมื่อไหร่ดีนะเราจะได้ออกทริปกันคือจริงๆเราตั้งว่าเราพยายามจะให้เสร็จทันดาเซเว่นสิ้นปีใช่สิ้นปีคือผมต้องบอกว่าเป็นการทำสีซ่อมบอดี้ที่เพนเลสมากใช่ไหมคือแบบทุกอย่างแบบมีการสื่อสารโทรหาอัปเดตแล้วนี่คือตรงเวลามากนะคือโอเคมันอาจจะดีเลย์จากที่เรามีของเสียเพิ่มขึ้นไงใช่เพราะเรามีของเสียมากขึ้นซึ่งก็เชื่อนี่มันกี่เดือนเองก็ไม่รู้เนี่ยแค่2 เดือนเองมั้งเร็วมากถึงแล้วมั้งกว่าเดี๋ยวเราอีกทีนึงก็น่าจะขยับออกจากอู่นี้หรือว่าถ้าเดี๋ยวอะไหล่เรามาผมจะอัปเดตอีกทีนะครับว่าเรามาใส่อะไรบ้างวันนี้ก็ขอบคุณโรนัลโซมากนะครับที่ทำสีเจ้า 996 C4S ของเราจนเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีเก็บงานนิดหน่อยนั้นน่าจะเป็นส่วนของเราที่ต้องเอาอะไหล่มาให้เขาติดเพิ่มโอเคครับเจอกันครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรนัลโซนะครับไปดูเจ้าโปรเจกต์ 996 ของเรานะครับจากเมื่อกี้ก็คือเราไปดูมาแล้วเนี่ยก็คือทำสีเสร็จแล้วค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเรามีอะไหล่ที่มาเพิ่มเติมเช่นกาบข้างไลเนอร์อะไรที่เราอยากให้ทางที่อู่เนี่ยเขาใส่ให้เลยเพราะว่าเป็นส่วนของบอดี้นะฮะแต่ว่าเขาวันนี้โทรกลับมาเมื่อวานนี้บอกว่าอยากให้ผมกับพี่ตีเข้าไปดูหน่อยนะครับซึ่งผมก็บอกเลยว่าการได้รับโทรศัพท์แบบนี้ไม่ใช่ข่าวดีแน่นอนก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนถามเข้ามาหลายคนว่าสรุปว่านาฬิกาแท็กฮอยเออร์ที่ผมกับพี่อู๋ใส่เนี่ยมันรุ่นอะไรนะครับมันก็คือเป็นรุ่นแท็กฮอยเออร์คาเรล่านะครับก็รุ่นเดียวกับ Porsche นั่นแหละครับ Carrera ก็สวยดีแล้วก็มันก็เป็นดีไซน์แบบคงความเป็นแบบดีไซน์แบบคลาสสิกเลยอ่ะซึ่งเป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบมากอยู่แล้วแล้วก็ขอโฆษณานิดนึงแล้วกัน
และเป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว ผมจำได้ว่าตอนที่ผมทำงานได้ตังค์มาใหม่ๆที่แบบว่าเป็นงานชิ้นแรกที่ได้รางวัลมาแล้วก็ได้งานต่อไปอ่ะผมเอาค่าตัวนั้นไปซื้อนาฬิกาก่อนเลยเพราะว่าอยากได้นาฬิกาดีๆสักเรือนที่ใส่แล้วก็ที่ซื้อตอนนั้นก็คือเป็นนาฬิกาแท็กฮอยเออร์รุ่นโมนาโคแหละนะครับตอนนั้นแล้วพี่ตีก็เหมือนกันพี่ตีซื้อเป็นรุ่นคาเรล่ามันก็เลยรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบมาตั้งนานแล้วก็ก็ดีใจนะครับที่ได้เขามาเป็นพาร์ทเนอร์ไปลุยเจอคุณนัทพอดีเจ้าของแลมโบพอดีก็เขาก็บอกว่ารถผมแม่งดีอย่างเดียวคือไฟหน้า อย่างอื่นนี่ไม่น่าจะรอดไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันต้องทำอะไรกันแน่น่าจะขโมยของอะไรที่ไรครับ ผมว่าคันนี้เป็นรถที่สวยมากเลยครับพี่เต้ครับขอบคุณครับไฟหน้าคันนี้คือไฟหน้าที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคย ขออนุญาตขอนะครับ คุณยังไม่ต้องกับไฟหน้าคุณเอาช่วงล่างเบี้ยวๆของผมไปพอแล้วเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้สวัสดีครับ วันนี้มาฝึกงานคุณนัทครับ เอาเหรอฮะ ครับ ใครฝึกนะฮะใครฝึก แล้วเราจะมาฝึกว่าจะแกะไฟหน้ายังไงใช่เพราะว่าคันนี้เนี่ยสวยที่สุดคือไฟหน้า ผมว่าสีก็โอเค ไม่ได้แกะ นะ ง่าย ผม เปิดฝา ทำ โปร่ แล้ว ง อะ ดึงก๊อกเดียวหลุดอ๋อดึงอยู่ข้างๆอะครับ นี่มันนี่ผมเอารถเข้ามาลังโจรหรือเปล่าเนี่ย ผมได้ยินแวบๆเบี้ยว ไม่แน่ใจว่าเคยชนหรือเปล่าว่าเปิดแผงประตูมาให้มันมีไม้ดาม ไม่ตอนเขาเจ้าของเก่าเขาไปทะเลาะกับฟุตบาทฟุตบาทตัดหน้าเขาก็คือรถอยู่เฉยๆบ้านกำลังขับช้าๆอยู่แล้วอยู่ที่ปากวิ่งมาตามหน้าร ถไม่ได้อยู่เฉยๆรถวิ่งอยู่นี่แหละ เราก็เลยซื้อมาเป็น Crash Project แล้วก็เลยแจ็คพอตเอาไปตกอยู่ที่คุณ2 คน แล้วข้างในแถมไม้ที่ประตูด้วยครับไม้ดามประตูข้างในแถมประตูในไม้ดามครับที่ก่อนมานี่ล้อก็เป็นเกวียนมาอยู่นะไม่เปลี่ยนล้อมาแล้วแรงไอ้ข้าง เพิ่มนะเราจะปลุกเขาขึ้นมาให้ได้ฮะกูว่า2 คนนี้ครบยากอะจะเอาไม้รับแบบมีหลักไม่แบบนะคุณเลือกมาเล่นนะรถคุณมีหรือเปล่าไม้ดามอ่ะรถคุณมีหรือเปล่าคุณอย่าเอาของผมไปนะ มันอาจจะมีพาร์ทนัมเบอร์อยู่บนไม้ก็ได้นะ ตอนนี้996มันก็เริ่มเป็นเทรนด์แล้วผมเห็นข้างนอกจากตอนแรกเหมือนไม่มีใครเอาทุกคนจะล่าแต่964 993ตอนนี้996ก็เริ่ม value ขึ้นตลอดเวลา ใช่แล้วคันนี้ผมได้เป็นเกียร์ธรรมดาไงก็เลยแบบ หายากพี่ ก็เลยคุยกับตีว่าแบบลองมาทำโปรเจกต์เล่น เวลาทำดีๆน่าจะออกมาดีครับพี่ต้องใส่หัวใจเลยอ่ะใส่ความรักเข้าไปเยอะ ๆหัวใจใส่ได้ครับเงินใส่มากไม่ไหว พี่ตีกับผมกำลังร้อนๆเรื่องขึ้นจิกนี่แหละ ไอ้เบี้ยวไงดีวะทำแม่งเบี้ยวๆก็ได้แค่พวกอะไรไม่ต้องตรงมาก จิ๊กของเรามาตรฐาน พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเชิญไปดูจิ๊กด้านหลัง โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้คุณคิวอธิบายว่ามันว่ามันเป็นยังไงว่าอะไรคุณโทรมาหาผมเนี่ยรับโทรศัพท์แล้วผมลุกเลยนะเนี่ยผมลุกเลย นิดนึงครับ ก็คือว่าผมกังวลเรื่องเกี่ยวกับบอดี้เรื่องแชสซีว่าตัวรถเองเนี่ยเราพบเจอว่าตัวซุ้มโชคกับตัวโครงของบันไดเหล็กบันไดด้านซ้ายครับยังมีการยุบตัวอยู่ ซึ่งตัวถังเนี่ยมันไม่ตรงอยู่แล้วคือมันแน่นอนก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุมาทีเนี้ยครับถ้าผมกังวลเรื่องว่าในกรณีที่เราทำเสร็จไปแล้วใส่ช่วงล่างแล้วเปลี่ยนใหม่เนี่ยผมกังวลเรื่องศูนย์ในการตั้งศูนย์เรื่องมุมแคมเบอร์มุมอะไรต่างๆนะครับกลัวว่าฝั่งซ้ายมันจะไม่ตรงครับผมกังวลเรื่องนี้ใช่แต่ถ้าเราอยากจะทำ100%เลยเนี่ยก็คือว่าก็ต้องเรียนตรงๆว่าจะต้องลื้อทั้งหมดเลยให้เหลือแต่กระดองตัวรถเปล่าๆแล้วก็ทำการขึ้นจิ๊กนะครับแล้วทำการดึงเปลี่ยนชิ้นส่วนที่เสียหายไปด้วยใช่ครับอย่างเช่นเบ้าโชคเนี่ยผมก็เห็นคร่าวๆแล้วว่าตัวกล่องซับของเบ้าโชคด้านล่างด้านหน้าซ้ายเนี่ยครับมันมีการหักเข้าไปอยู่ครับแล้วก็ตัวเหล็กบันไดด้านซ้าย ผมก็เปิดตอนที่ทำคันนี้ครับทีแรกก็เลยลอกสีออกหมดเลย เราก็เจอว่าสีโป๊เนี่ยค่อนข้างหนาทางด้านซ้ายพอลอกมาเสร็จปุ๊บเจอหนักกว่านั้นก็คือว่า ตัวชิ้นเหล็กเนี่ยก็คือมีการเชื่อมแล้วก็ดึงแล้วก็ผ่าเพื่อที่ว่าเคาะขึ้นลูกดึงออกมาแต่ทีเนี้ยผมดูแล้วเนี่ยมันยังไม่เพียงพอเนื่องจากว่าเราก็ผ่าชิ้นนี้ออกมาเลย
ตัวโครงตัวซับด้านในของบันไดเนี่ยยังมีการหักตัวในตัวโครงสร้างอยู่ในตัวซับอยู่ใช่ครับ เขาก็เลยไม่ถึงซับ ไม่ถึงซับใช่ครับแต่ถ้าเราถึงซับเนี่ยผมต้องเรียนตรงๆว่าถ้าตามมาตรฐานแล้วเนี่ยควรจะขึ้นจิกดึงก่อนดึงเท่าที่ได้แล้วก็เอาจิกจับดูว่าดึงแล้วเนี่ยมันไปได้ไหมใช่ครับมันเพียงพอไหมถ้ามันไม่ได้จริงๆอาจจะมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนนั้นด้วยใช่ เปลี่ยนก็คือซื้อก็คือเปลี่ยนชิ้น เปลี่ยนชิ้นเหล็กชิ้นอลูมิเนียมต่างๆ ก็คือเปลี่ยนรถ คิดว่าถ้าในเรื่องโครงสร้างเนี่ยถ้าสมมุติอะไหล่มาพร้อมทั้งหมดแล้วก็ลื้อรถพร้อมแล้วที่ทำการขึ้นจิกเฉพาะโปรเซสในเรื่องของโครงสร้างตัวถังเนี่ยผมว่ามีประมาณ1 เดือนประมาณ1 เดือนเต็มๆ1 เดือนเต็มๆ แล้วก็ตกลงว่าเราจะต้องสั่งอะไรมาก่อนหรือว่าเรารอดูก่อนหรือว่าต้องสั่งได้ก่อน จริงๆแล้วผมอยากให้ลองเซ็ตช่วงล่างดูก่อนลองใส่ดูก่อนแล้วลองไปตั้งศูนย์ดูว่ามันได้ไหม ตอนนี้ใช่ไหม ตอนนี้เพราะว่าสภาพรถตอนนี้ผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างพร้อมแล้วพร้อมที่จะลองขับขี่ได้ ถ้าตั้งศูนย์ไม่มีปัญหาเนี่ยอาจจะตั้งมุมต่างๆชดเชยกันได้ มีแสงสว่างในอุโมงค์อยู่เนี่ย พอเป็นไปได้ครับยังพอเป็นไปได้พอเป็นไปได้ ลุกรอบสองแล้ว ครับ แต่คิดว่าจากที่ทำรถมาแม่งความหวังแม่งส่วนใหญ่ว่าจะลิบหลี ใช่แต่ก็ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นการคาดเดาตอนนี้เรายังมองภาพไม่ออกเพราะเรายังไม่ได้ลองไปขึ้นเครื่องตั้งศูนย์ดูว่ามุมต่างๆของมุมล้อครับกับช่วงล่างเนี่ยมันไปได้ไหมคือผมกลัวอย่างเดียวคือว่าตอนเนี้ยเบ้าโชคอ่ะมันหักขึ้นไปเราไม่รู้ว่ามันสูงขึ้นมันหุบเข้าหรือมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูเยอะไหม ค่อนข้างพอสมควรเพราะว่าตัวเบ้าโชคเนี่ยโครงของเบ้าโชคคือหักขึ้นไปแล้วก็ตัวล่องที่เราตั้งแอดจัดของแก๊ปต่างๆเข้าไปใหม่ตอนเราทำสีครับคันนี้ก็คือว่าตัวชิ้นบางคนหน้าเองหรือชิ้นอื่นๆฝั่งซ้ายทั้งหมดนะครับเดิมเนี่ยมีการสไลด์รูมาคือการเจาะหรือเจียรูให้มันกว้างขึ้นเพื่อที่ให้ล่องมันได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องจริงๆมันผิดพลาดจากโครงของชัสซีหรือโครงของตัวถังที่มันอาจจะหุบเข้าไปแล้วเขาทำการเจาะหรือสไลด์รูของชิ้นเปลือกด้านนอกเนี่ยให้มันดึงออกมาให้มันดูเหมือนได้ จริงๆมันมาทั้งหัวมันไม่ได้เลาะออกมาเลยวะเพราะนั้นก็มีคำโชคมาใน ผมตอนเราซื้อมาเนี่ยเขาแถมหัวมาให้หัวนึง ครับ คือที่เป็นหัวคือด้วยความที่เขาชนหน้า อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้เว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเขาเลาะออกมาอย่างนั้นอ่ะเขาไม่มีจิกอ่ะ ใช่ แม่งมันทำไม่ได้ ถ้ามีจิกก็คือเหมือน จะมั่วเลย ใช่ วัดเอาแล้วก็วัดเอา เราก็จะเดาเอา จะเล็กกว่าเดิม จะมีระดับน้ำจะมีตลับเมตรจะวัดเอาเดาเอาใช่ครับแต่ถ้าชัวร์ๆเลยผมแนะนำคนขึ้นจิก งั้นถ้าอย่างนั้นก็คือฟิวเขา recommend ว่าให้พี่ไปประกอบเหมือนประกอบช่วงล่างกับช่วงใหม่ก่อนแล้วลองไปตั้งศูนย์ดู ลองตั้งศูนย์ดูถ้าตั้งศูนย์ได้ แล้วก็ลองขับขี่ดูว่าฟีลลิ่งมันได้ไหมการยึดเกาะของช่วงล่างเองของตัวรถเองอ่ะมันไปได้ไหม คือทั่วไปไม่น่ารอดหรอก ก็โดยทั่วไปก็ไม่เป็นคือพอถ้ามันเบี้ยวอ่ะเอาพูดจริงถ้ามันเบี้ยวอ่ะแล้วเวลาไปตั้งศูนย์อ่ะมันจะตั้งคอมเพนเซตให้อ่ะ ใช่ ซึ่งสุดท้ายเวลาขับจริงๆก็ขับไม่ดี ทำไม่ดี เดี๋ยวรอทางนี้ estimate cost ให้เรา ได้ครับได้ครับ พี่ตีเขาตัดสินใจเลยฮะ เนอะว่ามันไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็แนะนำครับถ้าไม่ได้ติดเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับผมแนะนำเลยก็เป็น ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะ ครับ แล้วพี่ตีก็บอกผมขับแม่งเบี้ยวๆกันนะช่างแม่งจะเต้นเลย ครับก็ทางเรนัสโซเองก็เราก็มีจิกที่เป็นมาตรฐานของแบรนด์ ไป ซี ซูม เล็ต หน่อยไหม ซีเล็ตอยู่แล้ว ภาพรวม ได้ครับ ได้ไหมครับ คือเป็นของ แบรนด์เดียวกัน เป็นของฝรั่งเศส ซึ่งอย่างที่ผมทำแลมโบเนี่ยเป็นโครงของแลมโบเนี่ยผมจะใช้เป็นจิกตรงรุ่นก็คือว่าอย่างตัวถังของฮูลาแคนเราก็จะใส่ของจิกฮูลาแคนเลย ซึ่งตอนนี้ซีเล็ตเองเขาก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นชื่อเขาเรียกว่าคาเมลอนก็คือว่าจะเป็น universal jig คือจิก1ชุดสามารถ adjust ได้ทุกรุ่นตามที่แบรนด์นั้นๆเขา approve มาว่าสามารถใช้คาเมลอนได้ คือมันจะมี มีเบอร์ให้หมดกับใส่ ถูกต้องครับ ใช่ไหมฮะ ถูกต้องครับหรือจิกตรงรุ่นเองของพอร์ตเนี่ยทางซีเล็ตเขาก็มีขายอยู่แล้ว แต่ถ้าอย่างเราเองเราไม่ได้มีจำนวนมากในการทำรถหนัก
เขาก็มีให้เช่าเหมือนกัน อาจจะเช่าเป็นรายวีคหรือรายเดือนอย่างเงี้ยครับสามารถเช่ากับทางซิลเลตเขาได้ ก็คือเหมือนจิกแอนด์ฟิกเจอร์ตัวลิฟต์อันนี้จะเป็นตัวลิฟต์ของเราเรียกว่าเป็นไม้บรรทัดละกันไม้บรรทัดมาตรฐาน ตัวนี้สามารถยกขึ้นลงได้ครับพอยกขึ้นลงเสร็จปุ๊บเนี่ยหลักการก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่ารถเราเกิดความเสียหายแค่ไหนจำเป็นจะต้องรื้อช่วงล่างไหมจำเป็นจะต้องรื้อเครื่องยนต์ไหมถ้าอุบัติเหตุหนักผมแนะนำว่าควรจะรื้อทั้งเครื่องยนต์และช่วงล่างทั้งหมดเพื่อให้เหลือตัวถังเปล่าๆเพื่อที่ว่าจุดในการจับยึดจากตัวไม้บรรทัดของเขาเองกับจิกกับตัวรถเนี่ยมันจะได้พอยที่ได้หลายจุดมากๆซึ่งมีความแข็งแรงมั่นคงเราจะดึงเราจะทำอะไรได้เต็มที่กับตัวรถเลยนะครับผมแนะนำว่าควรรื้อเราก็จะมีตัวไม้บรรทัดนะครับด้านนี้ก็จะมีสีน้ำเงินสีฟ้าๆนะครับเขาจะเรียกว่าเป็น MZ นะครับก็คือเป็นเหมือนทาวเวอร์เป็นเสาขึ้นมายึดกับตัวไม้บรรทัดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาจิกใส่ตามแบบที่เขากำหนดมาให้ถูกต้องแล้วเราก็เอารถเข็นเข้ามาแล้วก็นั่งวางลงบนแบบครับแล้วเราก็มาประเมินดูว่าความเสียหายมากน้อยแค่ไหนเราควรใส่จุดยึดกี่ตัว6ตัว8ตัว12ตัว16ตัวสามารถใส่ได้ใช่หลังจากนั้นพอใส่จิกเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าเราจะมีวิธีการตัดต่อหรือทำการดึงซ่อมแซมอะไรยังไงได้บ้าง จิกมันไม่ใช่ตัวดึงถูกไหมดึงมันต้องดึงเอง ถูกต้องดึงจะเป็นเครนตัวนี้ครับพี่เต้นจะเป็นเครนเสาดึงนะครับ อันนี้ก็คือเอาตัวนี้ดึงแต่ว่า ดึง จะต้องดึงแล้วก็ค่อยๆเข้ารูปจิก ถูกต้องครับถูกต้อง มันก็จะโครงตาม ถูกต้องครับ ให้ได้เข้าองศาแบบที่ ถูกต้อง ไว้ อย่างคันพี่เต้นเนี่ยผมก็มองคร่าวๆแล้วว่าทางขวาเนี่ยไม่เสีย คือใส่เข้าไปเนี่ยสามารถยึดจิกได้แน่นอนแถบซ้ายจะเสียมากเสียน้อยเนี่ยเรายังไม่ทราบ เพราะฉะนั้นเรายึดจุดขวาให้แน่น แล้วก็ยึดจุดที่เป็นไปได้ที่ว่าสามารถยึดได้ที่มันไม่เสียหาย ก็ยึดเข้าไปแล้วเราก็ทำการดึงในจุดนั้นให้มันกลับคืนเข้ามาใช่มันก็จะมีจิกรออยู่ว่าสมมติจิกอยู่ตรงบันไดด้านซ้ายที่เสียหายไปอย่างเงี้ยครับ มันห่างแค่ไหน ห่างแค่ไหนห่างเข้าไป1เซนเราก็พยายามดึงไล่ออกมาใช่ครับหรือว่าถ้าดึงมาแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้จริงๆอาจจะจำเป็นจะต้องตัดเปลี่ยนก็ว่าไปใช่ครับ ซื้อชิ้นใหม่มา ใช่ ตอนนี้มันต้องไปศึกษาอีกหน่อยนึงว่าไอ้ที่เรามีจุดยึดของไอ้ตัวหัวกับ C4S กับเทอร์โบมันอะไรนะครับคือเมื่อก่อนนี้ปอร์เช่เขาแบบไอ้รุ่น996มันเป็นรุ่นแรกเลยมาสดูสไงคือมันไม่รู้มันยังมี variation มัน ก่อน คืออะไรวะ มันน่าจะเป็น C2 น่าจะเป็น C2 แต่ว่าคือของบางอย่างมันใช้กันได้อย่างพวกแบรกเก็ตพวกอะไรที่มันถอดออกมาหมดมันใช้กันได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่า geometry ของโชคมันเหมือนกันหรือเปล่า C2 กับ C4 คือถ้าเป็นสมัยเนี้ยปอร์เช่มันทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเพราะว่าต้นทุนตอนนั้นน่ะ996มันเพิ่งเริ่มจากแบบเรียกว่าอะไรจากมือมาสายการผลิตก็ยังไม่รู้ว่าเขาถึงจังหวะนั้นมันเข้ากันหมดหรือยังบางทีมันอาจจะยังแบบพิสดารว่าเหมือนฝากระโปรงหลังยังพิสดารไว้ที่ฝากระโปรงหลังเพราะรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวลองไปดูแต่ว่าอาจจะได้แหละถ้าจำเป็นจริงๆก็น่าจะมีหรือไม่ก็สั่งใหม่เพราะมาถึงขั้นนี้แล้วเดี๋ยวพี่ตีเขาดูแลค่าใช้จ่ายหมดแล้วกูหมดแล้ว เฮ้ยกูหมดไปก่อนแล้ว อ๋อเหรอ ผมกับพี่ตีก็ไม่ได้ชีพมากนะครับนี่ก็เป็นอะไหล่ใหม่หมดนะครับไม่ใช่ว่า AI อาจจะซื้อยูสอย่างเดียว คือบางอย่างเราก็ลงทุนบ้างก็มีนะครับ เราก็ขโมยเขาตามภาษาโจรอย่างเราที่เป็นกลับข้าง โอ้นี่กับข้างโอ้ยสวยเลยอันนี้แหละตัวเจ้าปัญหาผมว่ามันสั่งผิดมาหรือเปล่า หรือแทนที่เราจะเอารถขึ้นจิกเราเปลี่ยนกราบข้างได้ หรือสั่งทำกลับข้างใหม่ แต่ถ้าไม่ใส่นี่ก็ไม่รู้เลยนะครับ ใช่ ไม่รู้เลย คือยังไงฟิลก็ยังอยากจะลองให้ไปตั้งศูนย์ก่อน ก็ ไหม ทราบแต่ว่าด้วยอะไรที่เราสั่งมามันก็ประกอบไม่ได้ถูกไหม ก็มึงอยากขึ้นจิกใช่ไหม คือกูอะไม่ได้ คือกูไม่ได้อยากนั่นหรอกแต่ทำแล้วอ่ะก็ทำมาขนาดนี้แล้วอะ ได้ ใช่ไหมแล้วสุดท้ายมันออกไปกลายเป็นรถแบบวิ่งไม่ดีหรือเฮีย ก็ ใส่อะไร คือ ไม่ได้เพราะว่ารถแม่งไม่ตรงโหมึง คือส่วนตัวพี่ก็อยาก จะเป็นรถรัก ทำ เจ้าของเลยนะ อยากทำคันนี้ให้มันดีจริงๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นรถโปรเจกต์ของช่องด้วย ม ใช่ป่ะแล้วว่าเราก็สมมติว่าคือเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันเช่นจะใช้หรืออาจจะปล่อยให้คนที่บ้านชมซื้อหรืออะไรวอลเลย์แต่ว่าเราก็อยากจะโชว์สเต็ปว่าการทำรถจริง ไม่ ๆ ดีเราใช้ได้ เป็นยังไง
แต่ว่าคือตอนนี้เขาถามฟิวส์ถ้าแต่ว่าฟิวส์จะเห็นพี่เบิร์นไม่ได้ดูวันนั้นว่าข้างในมันขนาดไหนไงแต่ว่าถ้าคิดว่ามันแบบพบไม่หรอกเพราะว่าพูดไปจากประสบการณ์เหมือนกันว่าเคยซื้อรถที่แม่งชนมาแล้วแม่งตั้งสูงเท่าไหร่ก็ตั้งไม่ได้คือมันตั้งได้แค่ระดับหนึ่งพอวิ่งเร็วๆพอขับอย่างที่เราขับอ่ะ รถมันก็จะบิน มันขับไม่ได้ ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่ไม่ได้เลยถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นเลยว่ามันไม่ถนัดมันไม่ไลน์อัพนี่ก็เป็นฝั่งนี้เลยนะ ข้างนี้มันเดิมสแตนดาร์ดอยู่แล้วพี่ข้างเนี้ยรถมันเคยโดนหนักมา อย่างร่องนี้พวกนี้ผมจัดร่องให้ใหม่ที่แรกอะร่องมามันชิดผมกับประตูแล้วก็ร่องหน้าก็ชิดผมเนี่ยอย่างร่องพวกเนี้ยที่แรกประตูมันโขกกับบันไดนะผมจัดร่องให้ใหม่ แล้วก็ตีเหล็กใหม่เนี่ยมันยากตรงที่มันมีสันคู่ครับถ้ามันเป็นรถรถญี่ปุ่นนะครับมันจะมีสันเดียวอย่างนั้นจะง่ายกว่า อย่างนี้เวลาเราใส่เนี่ยเราต้องตีรูใหม่แล้วกว่าจะได้ทรงมาที่มันแบบเคิร์ฟกับไอ้นี่พอดีมันต้องใช้เวลานานเพราะทรงมันจะแอนออกมาอีกแล้วมันจะผูกเข้านี้ก็จะแอนออกต้องทำจะใช้เวลานานมากยากมาก พูดตรงๆว่าตีเหล็กขึ้นมาใหม่หมด เนี่ยครับที่แรกมาเนี่ยสันนี้โขกกลางเข้าประตูร่องชิดเนี่ยร่องไม่เท่ากันแล้วบันไดเนี่ยสันเล็กเขาจะไม่มีเลยครับก็คือเชื่อมมาแล้วคือโป๊ถมมาเลยครับ เมื่อกี้กลับไปดูเมื่อกี้หน่อยนะไม่ได้เห็นเลยใช่ไหมเนี่ยรอยเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ครับ นี่อาตี ครับแล้วก็ประตูตรงนี้เนี่ยครับล็อกไม่ได้เลยขบล็อกบันไดกับอันนี้ขบกันบันไดเป็นแบบนี้เลยก็คือเขาไม่ได้เคาะเลยครับแต่เป็นตอโฟมมาที่แรกอะ ถ้ามาถึงในการขึ้นจิกแล้วเนี่ยคือยังไงตัวโครงด้านในของซับเนี่ยมันหักผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องดึงและควรจะซื้อดีกว่า จะได้เข้ารูปมากกว่า หาอะไรแบบ หาพาร์ทนัมเบอร์มาเดี๋ยวให้พี่ชินฝากพี่ชินหาพาร์ทนัมเบอร์มาเดี๋ยวสั่ง เพราะว่าอันนั้นน่ะรถตัดใช้ไม่ได้แน่ ไม่เอา เพราะว่า ใหม่ รถตัดมันตัดมันขึ้นเลย ไม่ได้เอามา มันไม่มีเยี่ยไม่มี ไม่มีเท่าไหร่ โอเคไปมหากาพย์ภาพยนตร์ไปซะแล้ว C4S กู เป็นมหากาพย์อีกแล้ว มหากาพย์อีกแล้วเยี่ยชีวิตไม่เคยง่ายทำรถเราไปเอารถเราไปเอาของนัดมาได้ไหม นะเราบอกเขาว่าอันนี้แล้วกันแรกกับไฟหน้า ตอนแรกนึกว่าจะรอด เพราะว่ามันไม่ทันมันไม่เห็นอ่ะตอนที่เราดูอ่ะเราก็มันน่าจะโอเคกระจกอะไรมันน่าจะฟิกแล้วมันน่าจะโอเคแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเราอยากทำมันดีๆเพราะว่ายังไงเราก็ เอารถใช้ ใช่เพราะเราต้องขับเองเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนะครับเพื่อนวันนั้นแบตหมดก็คือสรุปว่าเดี๋ยวทางราโซเนี่ยเขาจะเอาเครื่องวัดตัวถังที่เป็นเลเซอร์มายิงดูก่อนนะครับว่ามันคลาดเคลื่อนขนาดไหนนะครับก็จะได้ตัดสินใจถูกว่าต้องสั่งอะไรตัวไหนไหมเราต้องขึ้นจิกยังไงนะครับก็จริงๆเขาก็บอกเรามาตั้งแต่เขาเริ่มทำตัวถังรถแล้วครับแต่ว่าเราก็ผมกับพี่ติคิดว่ามันน่าจะรอดอะไรอย่างเงี้ยดูจากประสบการณ์แต่ว่าปรากฏว่าประสบการณ์เรามันไม่ได้เยอะพอนะครับก็มีพลาดกันบ้างแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับที่ทำสีไปแล้วไม่มีผลนะครับเพราะว่าก็ถอดของเก็บไว้เฉยๆนะครับก็ยังไงก็ติดตามชมเอพิโซดหน้าแล้วกันนะครับว่ามันจะต้องทำอะไรบ้างนะครับต้องเปลี่ยนอะไรชิ้นไหนบ้างอะไรเงี้ยขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับเป็นอู่ดูโอ powered by Tross Tross Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด Midas Window Film in partnership with Tag Heuer